ตัวอะไรช้างภาษาอังกฤษว่าไงแล้วสัตว์อะไรเอ่ยที่ตัวยาวๆไม่มีขาอยู่ตามป่าอะไรต้นไม้ก็ได้ไม่มีขาเลยนี่คืออะไรคะโอเคเก่งมากแล้วสรุปว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะเรื่องสัตว์นะคะก็คือสัตว์ป่าภาษาอังกฤษคือ wild animal นะคะ wild animal เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาไปท่องโลกของสวนสัตว์กันนะคะสวนสัตว์ภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งที่จะแนะนำคือ zoo คือสวนสัตว์เดี๋ยวเราไปท่องโลกสวนสัตว์กันตัวแรกคือจระเข้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะเดี๋ยวเปิดก่อน crocodile คือจระเข้next is eagle คือนกอินทรีนะคะต่อไปนะคะ next one is lion เห็นไหมคะเห็น lion ไหมคะคือสิงโตนะคะต่อไป next is elephant คือช้าง snake ไม่ใช่ snack นะ snack คือขนมนะคะ snake คืองู one is bat ตัวนี้อะไร rat ภาษาอังกฤษคือ rhino คือ rat ต่อไปคือ bear จิราฟเพื่อนบอกว่าจิราฟคือยีราฟต่อไป monkey ลิงต่อไป zebra อะไรคะ zebra the last one is tiger คือเสือก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสวนสัตว์ของเราเดี๋ยวจะให้นักเรียนเล่นเกมหาคู่นะคะคนหนึ่งจะได้ภาพนะคะ some of you will get the one picture and some of you will get the words นะคะบางคนก็จะได้ picture บางคนก็จะได้ words นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกไปใครรู้ปุ๊บไว้รอดูเพื่อนนะคะเมื่อกี้เราไปคร่าวๆแล้วหวังว่านักเรียนจะจำคำศัพท์ได้นะคะว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะคะเอาให้โฟกัสนะคะ
ไม่ใช่ไปเที่ยวในฟาร์มนะไปเจอตัวไรโนเจอตัวแรดนะคะก็ไปถามอีกว่า what's this What's this? what's this What's this? is a rhino It's a ทำไมถึงใช้ต่างกันทำไม elephant คือครูใช้ and ก่อนนะคะ and ใช้กับเอาคร่าวๆง่ายๆก่อนเลยคือคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย a e i o หรือ u ในที่นี้ elephant สะกด e l e p h a n t elephant สะกดแบบนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ e เป็นสระเราเลยใช้ andพี่น้องเห็นไหมเขาแล้วไรโนที่เหลือคือ21ตัวคือขึ้นต้นด้วยพยัญชนะทั้งหมดไรโนสะกดดังนี้ r s i n o ไรโนแปลว่าอะไรนะไรโนแรดก็เลยใช้กับไรโนแบบนี้นะคะโอเคต่อไปเลยคุณครูจะให้นักเรียนนะคะฝึกการออกเสียงนะคะกับเจ้าของภาษานะคะโดยเดี๋ยวจะให้ฟังเป็นสำเนียงอังกฤษนะคะ British English นะคะของอันนี้เป็นของCambridge Dictionary นะคะไปดูตัวแรกคืออะไรคะเห็นไหมตัวอินทรีย์พูดว่าอย่างไร Eagle, Eagle. eagle, Eagle. โอเค อันนี้เสียงในฟิล์มเลยนะคะ ต่อไป next is bat, Bat. bat, Bat. โอเค next one is zebra, Zebra. zebra, Zebra. ทำไมออกเสียงเซบราเพราะมันเป็นสำเนียงอังกฤษที่ก่อนหน้านี้ครูพาออกเสียงคือออกเสียง zebra ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นสำเนียง Zebra อเมริกันอังกฤษพูดตามเขา zebra, Zebra. และนักเรียนสามารถอ่านได้กี่แบบคะทั้งสองแบบนะคะ โอเคเนาะ ต่อไป next is ตัวนี้เลย crocodile, Crocodile. crocodile, Crocodile. crocodile ต่อไป lion, Lion. lion, Lion. ภาพก็จะรู้คำแปลเนาะ ไม่ต้องบอกเนาะ ต่อไปนะคะ rhino, Rhino. rhino, Rhino. next is bear, Bear. bear, Bear. tiger, Tiger. tiger, Tiger. ไทเกอร์กับไลออนเหมือนกันไหมคะ ไม่ ไม่ ไลออนคือ สิงโต ไทเกอร์คือ เสือ โอเค monkey, Monkey. monkey, Monkey. last one is มีคนตัวไอ้ตัวนี้ไหมsnake, Snake. snake, Snake. โอเคนะคะ เราก็ได้เรียนเสียงกับภาษาของเขาแล้วนะคะต่อไปนะคะคุณครูนะคะจะจับคู่เดี๋ยวจะจับคู่ให้เองก่อนแล้วให้น้องๆนักเรียนนะคะฝึกนะคะออกเสียงสะกดคำนะคะให้คู่กับชมพู่ได้ค่ะชมพู่มาด้านข้างเลยค่ะ ฝึกด้วยกันนะคะ นั่งใกล้กันฝึกด้วยกันนะคะคู่กับน้องมาฟ้าค่ะ
อันแรกเลยนักเรียนเห็นตัวอะไร eagle ใช่ไหม ใช่ค่ะอันนี้เขาขนาดต่อไปไปดูกันนะคะในใบความรู้หน้าแรกของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับทบทวนคำศัพท์เมื่อกี้สิอันแรกอ่านตามค่ะ eagle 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 ตัว
โอเคคุณครูจะให้นักเรียนนะคะจับคู่กันดีกว่าจะไม่จับให้เนาะเอาตามที่นักเรียนอยากคู่กับใครนะคะ Find your partner and stay together ใครคู่ใครแล้วเสร็จแล้วมาเดี๋ยวจะให้ฝึกนะคะฝึกการถามคำถามตอบคำถามได้พูดหรือยังโอเคหนูจะพูดกับใครกับพี่ฟ้าพี่โฟคู่กับพี่ฟ้าพี่เบสคู่กับพี่ข้าวฟ่างข้าวฟ่างเหนือข้าวฟ่างพี่แก้มคู่กับพี่ดาวพี่สาวไม่ใช่พี่แก้มพี่เบส sorry ไม่มีคู่ใช่ไหมมีคู่ไหมคะพี่ชมพู่มาคู่กับพี่แพทกลับมาขอตัวอย่างหน่อยโอเคต้องถามออกว่าทุกคนดูตัวอย่างโอเค everyone what isโอเคดูตัวอย่างก่อนได้ไหมพอได้ไหมนี่ให้ซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ซ้อมก่อนมาถามเขาที่หลับ
is a monkey เราก็เติมคำว่า monkey ลงไปพอทำได้นะคะอันนี้มี6ข้อเอาสัก1ผลงานเพลงเอาเบบี้ชาร์กไปค่ะ